ฝนตกพี่น้องเอ้ยต้องไถนาลุยน้ำยามแล้งยังมาฮอดยามนาซ้ำนี่ฝนตกแห้งป่านนี้นะครับอยู่บ้านต้นเหนนาเจนครพนมนะครับ